สาวโพสต์ตามหาเจ้าของหลังเจอเจ้าไซบีเรียนั่งตากฝนไม่ยอมไปไหนคนเลี้ยงสุนัขเข้าใจดีเมื่อจู่ๆสุนัขแสนรักของเราเกิดหายออกไปจากบ้านโดยเฉพาะสุนัขจอมซนเจ้าไซบีเรียนที่เผลอทีไรมันมักจะแอบออกไปเที่ยวตลอดและหลายครั้งที่สุนัขสายพันธุ์นี้หาทางกลับบ้านไม่ได้ล่าสุดได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กฟิล์มมีดารุณีได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของเจ้าตูบไซบีเรียนที่มีปลอกคลอคาดว่ามีเจ้าของสาวลายดังกล่าวได้พยายามเรียกเจ้าตูบตัวนี้กลับไปด้วยแต่เจ้าตูบก็ไม่มีทีท่าว่าจะยอมตามมาคล้ายว่ารอใครอยู่โดยจากเฟซบุ๊กดังกล่าวได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าน้องใครหลงมาหรือเปล่าคะน้องใส่ผ้าพันคอสีแดงลายจุดอยู่ตรงสี่แยกปากซอยปาวานใจดีฝั่งกลางกลัวน้องโดนรถชนมากเลยค่ะจะเช้าแล้วรถเริ่มเยอะวันนี้ฝนตกด้วยเรียกให้น้องไปหลบฝนใต้คอนโดด้วยกันน้องก็ไม่ยอมไปค่ะตอนนี้ยังเฝ้าอยู่กลัวโดนหมาแถวนี้ลุมด้วยทั้งนี้จากทางเฟซบุ๊กดังกล่าวอยากให้เจ้าของมารับหรือใครใจบุญช่วยรับน้องไปเลี้ยงเนื่องจากที่ที่น้องอยู่นั้นมีสุนัขเจ้าถิ่นดุมากขอขอบคุณข้อมูลจาก siamweek.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวคนนะคะรักทุกคนค่ะ